할렐루야. 할렐루야. 치앙라이 만민교회 창립 15주년을 진심으로 축하드립니다. ครับขอแสดงความยินดีเนื่องในครบรอบ 15 ปีคริสตจักรมันมินเชียงรายครับ 이 뜻깊은 기념의 날이 있기까지 우리를 지켜주시고 친히 모든 과정을 인도해 주신 아버지 하나님께 모든 감사와 영광의 박수를 ครั 올려드립니다. บตลอดเวลาที่ผ่านมาพระเจ้าพระบิดาทรงปกป้องเราแนะนำเราจนถึงทุกวันนี้ขอบคุณพระบิดาและถวายพระสิริแห่งทั้งหมดแด่พระเจ้าด้วยกันครับ 당회장님께서 여러분의 만남을 위해 사랑으로 기도해 주시고 품고 계십니다. แต่เสียพี่บรรณาอาวุโสก็อธิษฐานเพื่อพี่น้องสมาชิกเชียงรายอยู่ครับ 치앙라이 만민교회 이재원 목사님과 이순옥 선교사님 그리고 헌신과 기도로 교회를 바쳐온 모든 성도님들께도 진심으로 축하와 감사를 전합니다. และขอขอบคุณอาจารย์วอนและอาจารย์ซุนและพี่น้องทุกท่านที่อบรมคริสตจักรด้วยการอธิษฐานครับ 눈에 보이지 않는 곳에서 땀 흘려 수고해 오신 모든 일꾼 여러분의 노고를 하나님께서 기억하십니다. แม้ในที่ไม่มีใครมองเห็นพระเจ้าทรงจดจำความเหน็ดเหนื่อยและการรับใช้ของเราทุกคนเสมอครับ 또한 이 거룩하고 기쁜 창립 기념일을 축하해 주시기 위해 자리를 빛내주신 모든 내빈 여러분께도 깊이 감사드립니다. และขอบคุณพี่น้องที่มาจากต่างประเทศและคริสตจักรสาขารวมมาร่วมนมัสการและก็ขอบคุณที่มาร่วมด้วยกันครับ 오늘 우리는 15년 전 하나님께서 이 치앙라이 땅에 만민교회를 세우신 그 은혜를 기억하며 창립 15주년을 맞이합니다. เวลา 15 ปีไม่ใช่ช่วงเวลาที่สั้นเลยครับก็พวกเราร่วมนมัสการและแสดงครบรอบ 15 ปีนั้นก็ยังขอบคุณพระเจ้าอย่างมากมายครับ 15년이란 시간은 결코 짧은 시간이 아닙니다. ครับเวลา 15 ปีนั้นก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่สั้นเลยครับ 한 아이가 태어나 중학생이 될 만큼의 시간이고 작은 묘목이 자라나 가지를 뻗고 열매를 맺기 시작하는 시간입니다. เป็นเวลาที่เด็กคนหนึ่งเติบโตจนถึงวันเรียนและเป็นเวลาที่ต้องการเล็กๆเติบโตแต่งกิ่งก้างและเริ่มออกผลครับ 치앙라이 만민교회 지난 15년간 이렇게 한 걸음 한 걸음 성장해 왔습니다. และคริสตจักรเชียงรายมามินก็เช่นกันตลอด 15 ปีผ่านมาก็ได้เติบโตขึ้นทีละก้าวครับ 우리 선교사님이 15년 전 치앙라이 땅에 발을 디딜 때의 떨림과 설렘 몇 가정이 모여 처음 예배드렸던 순간의 감격이 있었을 것입니다. ก็เรายังจดจำได้ว่ามิชชันนารีอาจารย์วานและอาจารย์ซุนได้ถึงที่เชียงรายด้วยตื่นเต้นและวันแรกที่มาอย่างเชียงรายก็ความชื่นชมยินดีที่ไม่มีครอบครัวมาร่วมนมัสการครั้งแรก 하나님을 향한 간절한 마음이 있었습니다. กับในเวลานั้นเรามีความปรารถนาต่อพระเจ้าอย่างยิ่งใหญ่ 15년 전에는요 완벽한 성전도 풍성한 재정도 화려한 프로그램도 없었습니다. คำว่า 15 ปีก่อนที่แล้วนั้นก็มองย้อนกลับไปดูนั้นเราไม่ได้มีอาการนมัสการที่สมบูรณ์ไม่ได้มีเงินอย่างมากมายครับ 그러나 이재용 목사님과 사모님의 마음에는 이 땅을 사랑하는 하나님의 마음이 있었고 서로를 향한 진실한 사랑이 있었으며 치앙라이에서 하나님의 뜻을 이루고자 하는 헌신의 마음이 있었습니다. แต่ในจิตใจของอาจารย์วันและอาจารย์ซุนนั้นมีพระทัยของพระเจ้าที่รักดวงวิญญาณด้วยรักพระเจ้าด้วยก็เลยเพื่อสำเร็จนำพระทัยของพระเจ้าพระบิดามาในเชียงรายครับ 10여 년을 보내는 동안 기쁨의 순간도 있고 눈물의 시간도 있었습니다. ตลอด 15 ปีผ่านมานั้นมีทั้งช่วงเวลาแห่งความชื่นชมยินดีและช่วงเวลาแห่งน้ำตาด้วยครับ 부흥의 때도 있었고 시험의 때도 있었습니다. มีทั้งช่วงแห่งการฟื้นฟูด้วยและช่วงแห่งการทดสอบด้วยครับ 그러나 그 모든 과정 가운데 하나님께서 치앙라이 만민교회를 떠나지 않으셨습니다. แต่ท่านกำลังกระบวนการเหล่านั้นพระเจ้าไม่เคยทรงทอดทิ้งคริสตจักรมันมินเชียงรายเลยครับ 네. 이곳에 성령의 놀라운 역사가 여러분 느껴지십니까? พี่น้องสามารถจิกสัมผัสถึงการดลใจไฟแห่งพระยามบริสุทธิ์ไหมครับตอนนี้
아버지 하나님의 사랑이 느껴지십니까? สามารถสัมผัสถึงความรักของพระเจ้าพระบิดายิ่งใหญ่ไหมครับ 늘 그 사랑과 성령의 역사를 체험하는 여러분 되시기 바랍니다. ขอให้พี่น้องสมาชิกประสบการณ์และสัมผัสถึงความรักของพระเจ้าและไฟแห่งพระญาณบริสุทธิ์ตัวนี้อยู่ด้วยกับเราครับ 사랑하는 성도 여러분, 우리 하나님께서는 이 세상 우리를 창조하실 때에는 참된 자녀들을 얻으시려는 분명한 목적이 있었습니다. ครับพี่น้องที่รักครับพระเจ้าของเราทรงสร้างโลกนี้และพวกเราขึ้นมาเพื่อตรงกันบุตรที่แท้จริงครับ 그리고 그 자녀들에게 영생과 영원한 천국을 주시려는 원대한 계획을 품고 계셨습니다. และพระองค์ทรงมีแผนอย่างยิ่งใหญ่ที่จะประทานชีวิตนิรันดร์และแผ่นดินสวรรค์ที่แก่บุตรเหล่านั้นครับ 우리 또한 아버지 하나님의 마음을 닮아 가장 아름다운 천국 예루살렘에 가야겠다는 목표를 가지고 달려갑니다. เราก็ต้องมุ่งไปข้างหน้าด้วยมีเป้าหมายคือนครเยรูซาเล็มใหม่ที่สวยงามและดำเนินชีวิตตามประธรรมพระคำของพระเจ้าพระบิดาครับ 네. 그 예루살렘의 목표가 뜨거운 사람은 예배를 통해 아버지 하나님께서 원하시는 뜻을 알고자 합니다. คนที่มีความหวังนครเยรูซาเล็มใหม่นั้นโดยผ่านทางร่วมนมัสการเราอยากจะรู้จักพระทัยของพระเจ้าและน้ำพระทัยของพระเจ้าครับ 성령의 도우심으로 간절한 기도도 아버지 하나님의 뜻을 깨달아 그 뜻대로 살아가는 것입니다. ด้วยการทรงช่วยของพระญาณบริสุทธิ์ทำให้เราอธิษฐานอย่างร้อนรนจึงเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าพระบิดาและดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยนั้นครับ 날마다 더 선해지고 더 아버지 하나님이 원하시는 뜻에 마음을 두어야 합니다. เราควรตั้งใจของเราไว้ในสิ่งที่พระเจ้าพระบิดาทรงปรารถนา 오늘 본문 빌립보서 3장에 사도 바울의 고백을 통해 세 가지 중 중요한 교훈을 얻고자 합니다. จากอปฐมฟิลิปปีบทที่3ในวันนี้เราจะเรียนสำคัญ3ประการผ่านทางคำสารภาพของอัครทูตเปาโลครับ 사도 바울은 예수 그리스도를 만난 이후 그의 삶이 완전히 변했고 그 변화의 중심에는 오직 예수 그리스도만을 표대로 삼는 삶의 태도가 있었습니다. ครับหลังจากที่อัครทูตเปาโลได้พบพระเยซูคริสต์เจ้าชีวิตของท่านก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นช่องโดยการยึดพระเยซูเจ้าเท่านั้นครับ 첫째, 변함없는 중심으로 표대를 향해 쫓아가야 합니다. ประการแรกเราต้องมุ่งไปสู่เป้าหมายด้วยจิตใจที่มันคงไม่เปลี่ยนแปลงครับ 빌립보서 3장 12절은 사도 바울의 열정이고 겸손한 고백으로 시작합니다. ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่3ข้อที่12เริ่มต้นด้วยคำสารภาพที่เต็มด้วยความร้อนรนและความถ่อมใจของอัครทูตเปาโลครับ 내가 이미 얻었다 함도 아니요 온전히 이루었다 함도 아니라 오직 내가 그리스도 예수께 잡힌 바 된 그것을 잡으려고 쫓아가노라. มิใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้วหรือสำเร็จแล้วแต่ข้าพเจ้ากำลังบักบันมุ่งไปเพื่อข้าพเจ้าจะได้ช่วยเอาตามอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงช่วยข้าพเจ้าไว้เป็นของพระองค์แล้ว 이 말씀은 바울이 자신의 영적 상태나 사역의 성장에 대해 결코 자족하거나 안주하지 않았음을 분명히 보여줍니다. ก็อัครทูตเปาโลไม่ค่อยพอใจหรือหยุดอยู่กับสภาพไฟงานหรือการรับใช้ของตนเองเลยครับ 사도 바울은 이미 복음을 위해 수많은 고난을 겪고 놀라운 역사를 이루었지만 여전히 자신은 아직 온전히 이루지 못했다고 겸손하게 평가합니다. แม้อัครทูตเปาโลจะผ่านความทุกข์ยากลำบากมากมายเพื่อประกาศข้อประเสริฐและทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ก็ถ่อมตัวลงว่าตัวเองยังไม่สมบูรณ์
수많은 교회를 세웠고 복음의 지평을 넓히고 수많은 영혼을 구원한 사도 바울조차도 자신을 완성된 존재로 여기지 않았습니다. แม้จะก่อตั้งคริสตจักรมากมายประกาศข้อประเสริฐและดำดวงยันมากมายสู่ความรอดอัครทูตเปาโลก็ไม่ค่อยมองตนเองว่าเป็นผู้ที่สมบูรณ์แล้ว 이는 우리의 영적 삶이 결코 정체되어 있거나 완성된 상태가 아닌 것을 강조합니다. สิ่งนี้ยังเติมเรื่องเราว่าชีวิตฝ่ายงานของเราไม่ค่อยหยุดนิ่งและยังไม่ถึงสภาพที่สมบูรณ์ 그리스도인으로서 우리는 예수 그리스도를 믿음으로 죄사함을 받고 하나님의 자녀가 되었지만 하나님의 자녀가 된 이후에도 우리는 지속적으로 마음의 할례의 과정을 겪습니다. ในฐานะคริสเตียนเราได้รับการอภัยบาปโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าและได้บุตรของพระเจ้าหลังจากนั้นเราก็ต้องเข้าชำระบริสุทธิ์อย่างต่อเนื่องครับ 성결은 죄악된 본성을 벗어버리고 하나님의 거룩한 성품을 닮아가는 평생의 여정입니다. การชำระให้บริสุทธิ์คือการละทิ้งธรรมชาติบาปและมีลักษณะเหมือนพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ครับ 마치 씨앗이 뿌려져 나무로 자라나 열매를 맺기까지 끊임없이 성장하는 것과 같습니다. เปรียบเทียบเหมือนกันวันแม่พันธุ์ที่เติบโตในต้นไม้และเติบโตอย่างต่อเนื่องจนกดผลครับ 어떤 사람은 자신이 한번 구원받았으니 이제는 더 이상 노력할 필요가 없다고 생각합니다. บางคนคิดว่าเมื่อตนเองได้รับความรอดแล้วก็ไม่จำเป็นต้องพยายามอีกไปครับ 혹은 과거의 신앙생활이나 사역의 경험에만 기대어 더 이상 성장하지 않으려고 하는 경우도 있습니다. หรือบางคนยึดติดอยู่กับประสบการณ์ในความเชื่อหรือการรับใช้ในอดีตและไม่ยอมเติบโตอีกครับ 그러나 바울은 이런 영적 자만을 경계합니다. แต่อัครทูตเปาโลเตือนให้เราระวังความอิงพยองฝ่ายหยานครับ 히브리서 12장 1절은 그러므로 우리에게 구름같이 둘러싼 허다한 증인들이 있으니 모든 무거운 것과 얼매기 쉬운 죄를 벗어버리고 인내로서 우리 앞에 당한 경주를 경주하며 라고 말씀하고 계십니다. ก็ฮีบรูบทที่12ข้อที่1กล่าวว่าเหตุฉะนั้นครั้งเรามีพยานหมู่ใหญ่อย่างนั้นอยู่รอบข้างให้เราทิ้งธงของนักทุกสิ่งที่ขัดคงอยู่และการผิดเรามักง่ายกระทำนั้นและการวิ่งแข่งกันที่กำหนดไว้สำหรับเรานั้นให้เราวิ่งด้วยความเพียรพยายามครับ 경주에 참가한 선수가 중간에 멈추거나 뒷걸음질을 친다면 결승전에 도달할 수 없습니다. ครับนักกีฬาที่เข้าร่วมแข่งขันหากหยุดกลางคันหรือถอยหลังไม่อาจไปถึงเส้นชัยได้ครับ 더 중요한 부분은 오직 내가 그리스도 예수께 잡힌 바 된 그것을 잡으려고 쫓아가노라 했습니다. เลยถ้อยคำที่สำคัญยิ่งอย่างคือเพื่อข้าพเจ้าได้ช่วยเอาตามอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงช่วยข้าพเจ้าไว้เป็นของพระองค์แล้วครับ 사도 바울은 자신이 무엇인가를 잡으려 하지만 이전에 이미 그리스도 예수께 잡힌 바 되었다는 사실을 명확히 말합니다. อัครทูตเปาโลชี้ให้เป็นอย่างชัดเจนว่าก่อนที่ท่านจะช่วยสิ่งใดท่านได้ถูกพระเยซูคริสต์ช่วยได้ก่อนแล้ว 이는 우리 모든 사명과 노력의 근원이 우리 자신이 아니라 우리를 부르시고 붙들어 주신 그리스도임을 알 수 있습니다. ต้นกำเนิดของบทบาทหน้าที่และความพยายามทั้งหมดไม่ได้มาจากตัวเราเองแต่จากพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเรียกเราและทรงช่วยเราไว้ 사도 바울은 다메섹 도상에서 예수님을 만났을 때 문자 그대로 잡혔습니다. เมื่ออัครทูตเปาโลได้พบพระเยซูบนทางไปเมื่อตามนั้นท่านก็ถูกช่วยไว้อย่างแท้จริง 그는 그리스도인을 핍박하는 데 열심이었던 자였으나 주님의 강력한 부르심 앞에 완전히 굴복하고 삶의 방향이 180도로 바뀌었습니다. เมื่อก่อนท่านเป็นผู้ที่กระตือรือร้นในการข่มแห่งคริสเตียนแต่เมื่ออยู่ต่อหน้ากันทรงเรียกของพระเป็นเจ้าท่านก็ยอมจำนนและเปลี่ยนทิศทางของชีวิตไปอย่างสิ้นเชิงครับ
하나님께 붙들린 바 되었으면 그 안에서 더 깊은 아버지 하나님의 마음을 알고 선을 알고 닮아가야 합니다. เมื่อเราได้ถูกพระเจ้าทรงช่วยไว้แล้ว เราต้องรู้จักนำพระทัยของพระเจ้าพระบิดาให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นรู้จักความดีและดำเนินชีวิตตามนั้นครับ 그 훈련이 멈추지 않고 계속되어야 합니다. การฝึกฝนที่ต้องไม่หยุดแต่ต้องดำเนินต่อไปอย่างเสมอครับ 하나님께서 보시기에 합당한 모습은 어떠한 상황에서도 결코 낙심하거나 좌절하지 않는 것입니다. พระเจ้าทรงต้องการให้เราไม่ถอยถอยหรือสิ้นหวังไม่ว่าในสถานการณ์ใดก็ตามครับ 우리가 어려움에 직면했을 때 하나님 왜 내게 이런 시련을 주십니까? 하고 원망하거나 주저하는 것이 아니라 하나님 이 어려움 속에서 주님을 신뢰합니다. 주님의 뜻을 이루겠습니다. 고백하며 나아가는 것입니다. ครับเมื่อเราเจอความยากลำบากก็เราไม่ควรบอกต่อว่าโอ้ทำไมพระเจ้าให้การทดลองเช่นกันแกให้ข้านะครับหรือท้อแท้กับสิ่งเราพบเจอแต่เราควรสารภาพว่าโอ้พระเจ้าแม้ทำกลางความยากลำบากนี้ข้าพระองค์ไว้วางใจพระเจ้าและจะทำให้นำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จ 야고보서 1장 3절에서 4절에 이는 너희 믿음의 시련이 인내를 만들어내는 줄 우리가 알미라. 인내는 온전히 이루라. 이는 너희로 온전케 하고 구비하여 조금도 부족함이 없게 함이라 말씀하십니다. ในยากอบบทที่1ข้อที่3ถึง4กล่าวว่าเพราะท่านทั้งหลายการทดลองความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความอดทนและจงให้ความอดทนนั้นกระทำจนสำเร็จเพื่อท่านทั้งหลายจะสมบูรณ์ครบถ้วนไม่ขัดสิ่งใดเลย 우리는 인내를 통해 굳건해지고 완전해집니다. เราจะเข้มแข็งและสมบูรณ์ยิ่งขึ้นผ่านทางความอดทนครับ 변화오는 중심은 곧 우리 오직 하나님만 바라보는 마음입니다. จิตใจที่มันคงไม่เปลี่ยนแปลงคือจิตใจที่มุ่งไปอย่างพระเจ้าพระบิดาเพียงพระองค์เดียวครับ 좌로나 우로나 치우치지 않고 흔들리는 세상 속에서도 굳건히 하나님께 시선을 고정합니다. โดยไม่เอ็นเอียงไปทางซ้ายหรือทางขวาแต่มองไปอย่างพระเจ้าอย่างมันคงเท่านั้นครับ 내일 아침 눈을 뜨면 하루를 주님께 맡기는 마음으로 시작합니다. ครับทุกเช้าเราลืมตาขึ้นนั้นก็เราลืมต้นวันใหม่ด้วยจิตใจที่หมอบถวายแก่แต่พระเจ้าพระบิดาเท่านั้น 시편 143편 8절에 아침에 나로 주의 인자한 말씀을 듣게 하소서 내가 주를 의뢰함이니이다라고 기도합니다. ในสดุดีบทที่113ข้อ8กล่าวว่าขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ได้อินถึงความเมตตาของพระองค์ในเวลาเช้าเพราะข้าพระองค์หวังใจในพระองค์ 우리가 새 예루살렘을 소망하고 마음을 할례하며 하나님을 늘 바라본다면 변화되고 하나님을 닮아가는 과정이 행복한 것입니다. หากเรามีความหวังนครเยรูซาเล็มใหม่เราจะชำระจิตใจให้บริสุทธิ์เปลี่ยนแปลงด้วยครับและมองไปที่พระเจ้าอยู่เสมอนั้นที่เป็นขั้นตอนของความสุขครับ 우리가 영원한 천국을 소망하기에 그리고 하나님께서 주신 상급을 바라보기에 우리는 변함없는 중심에서 하나님의 말씀에 순종하여 믿음의 행군을 할 수 있습니다. ครับเพราะว่าเรามีความหวังสวรรค์และเพราะเรามองไปที่รางวัลพระเจ้าจะทรงประทานให้ เราจึงสามารถดำเนินชีวิตคริสเตียนด้วยความเชื่อด้วยไม่เปลี่ยนแปลงและเชื่อฟังพระเจ้าพระบิดาเท่านั้นครับ 여러분, พี่น้องครับ 여러분이 아시는 원로 목사님은 하나님을 만난 때부터 소천하시기까지 오직 하나님만 바라보셨습니다. ครับพี่น้องที่ได้จบผู้เลี้ยงนั้นคนที่จะอยู่กับพระเจ้าก็ดูพระเจ้าพระบิดาเท่านั้นและมีแต่พระเจ้าพระบิดาเท่านั้นครับ 오직 하나님께 감사하셨고요. และแค่แต่มิแต่ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาเท่านั้น 하나님 뜻만 생각하셨습니다. และหลักพระเจ้าเท่านั้นครับ 세계의 선교를 품으셨고요. และอธิษฐานเพื่อทั่วโลกครับ 우리
우리 성도님들 세루살렘에 꼭 데려가야지라는 마음만 품으셨습니다. และมีจิตใจที่อยากจะนำพี่น้องสมาชิกไปนครเยรูซาเล็มเท่านั้นครับ 우리 치앙나이 목사님은요? การนั้นอาจารย์วันนะครับ 아, 네. 목사님이 주의종의 길을 가면서 세상께 들어왔을까요? ช่วงอาจารย์วันเดินเส้นทางที่พระใช้มีสิ่งคงโลกนี้หรือเปล่าครับ 아니요, 네. 하나님을 사랑하셨고 말씀 정리하는 게 너무 좋으셨습니다. รักพระเจ้าพระบิดาแล้วก็จดจำพระคำของพระเจ้าอย่างมีความสุขมากอาจารย์วันนั้นใช้ชีวิตแบบนี้ 신방하는 시간이 행복하셨고요. 신방하는 시간이 행복하셨고 네, 우리 성도님들 만나는 시간이 행복하셨습니다. เลยเมื่อไปเยี่ยมยามพี่น้องสมาชิกก็มีความสุขด้วยและมีประชุมกับพี่น้องสมาชิกก็ยังมีความสุขมากด้วยครับ 이재원 목사님을 뵈면요 고든 마음이 보여요. เมื่อข้าพเจ้าเห็นจิตใจของอาจารย์วันนั้นเห็นจิตใจที่ตุยตรงแบบจิตใจที่ยังแข็งแรงครับที่ดีครับ 말씀 부장도 열심히 하실 것 같고요. 기도도 열심히 하실 것 같으세요. รู้สึกว่าเห็นอาจารย์วันนั้นรู้สึกว่าประกาศอย่างร้อนรนและเมื่อพบพี่น้องสมาชิกไปเยี่ยมยามพี่น้องสมาชิกก็ยังอธิษฐานอย่างร้อนรนครับ 그래서 성도님들을 너무너무 사랑하실 것 같은데 그런가요? ก็เลยข้าพเจ้าสัมผัสว่าอาจารย์วันรักพี่น้องสมาชิกเชียงรายมันมีอย่างมากมายใช่ไหมครับ 여러분 พี่น้องครับ 그러면 여러분들은 นำพี่น้องนั้น 세루살렘 소망이 있고 มีความหวังนครเยรูซาเล็มไหม 목자님 너무 멋지게 사셨고 แล้วก็ผู้เลี้ยงนั้นใช้ชีวิตอย่าง 우리 당장님 너무 멋지게 가시고 แล้วก็อยู่กับพระเจ้าตัวนี้อยู่ 우리 담임 목사님 너무 멋지게 และอา 하시는데 จารย์วันก็ทำพันธกิจอย่างยิ่งใหญ่อยู่ 그런 마음에 성령의 충만함이 가득하셔야죠. และนั้นจิตใจของพี่น้องสมาชิกนั้นต้องมีแต่ไฟแห่งพระยามบริสุทธิ์และการดลใจของพระยามบริสุทธิ์เท่านั้นครับ 아버지 하나님의 사랑이 여러분 마음에 가득하셔야죠. ต้องพระทัยของพระเจ้าพระบิดาความรักของพระเจ้าพระบิดาต้องอยู่กับพี่น้องสมาชิกเท่านั้น 저는 한국에서 여러분을 위해 기도했습니다. ช่วงที่ข้าพเจ้าอยู่เกาหลีนั้นข้าพเจ้าอธิษฐานเพื่อพี่น้องสมาชิกครับ 당의자님께서 기도해 주셨습니다. และเสียพิบันเอาโศกก็อธิษฐานเพื่อพี่น้องสมาชิกเชียงรายมาเมนยู 서름동님들이 여러분을 위해 기도하셨습니다. และอธิษฐานเพื่อพี่น้องคนละคนแต่ละคนด้วยครับ 공항에서 제가 여러분께 처음 두 가지 말씀을 드렸습니다. ก็ช่วงข้าพเจ้าถึงเชียงรายแล้วก็ที่สนามบินข้าพเจ้าพูดกับพี่น้องสมาชิกที่มี2ข้อ 첫 번째, 아버지 하나님이 여러분을 사랑하시는 걸 느낄 겁니다. 말씀드렸습니다. ที่หนึ่งนะพี่น้องสมาชิกสามารถสัมผัสได้ว่าพระเจ้าพระบิดารักพี่น้องอย่างมากมาย 성령이 놀랍게 역사하시는 것을 느끼실 것입니다. และก็ 말씀드렸습니다. จะประสบกันไฟแห่งพระยามบริสุทธิ์อยู่กับเราด้วยครับ 여러분 성령의 불이 느껴지십니까? พี่น้องสมาชิกตัวนี้สามารถสัมผัสถึงการไฟแห่งพระยามบริสุทธิ์ไหมครับ 아버지 하나님이 나를 사랑하심이 느껴지십니까? สามารถสัมผัสถึงว่าพระเจ้าพระบิดายังรักเรามากมายไหมครับ 이 마음을 잊지 말고 붙잡으십시오. อย่าลืมจิตใจนี้และขอให้ใช้ดำเนินชีวิตคริสเตียนด้วยจิตใจแบบนี้ครับ 나는 구원이 목적이 아니라 새 예루살렘을 바라보고 가는 나다라고 붙잡으시기 ขอ 바랍니다. ให้เราจดจำว่าเราดำเนินชีวิตคริสเตียนนั้นไม่ใช่เพื่อที่จะแค่ได้รับความรอดเท่านั้น เรานั้นเป็นคนที่ต้องไปนครเยรูซาเล็มใหม่ 표대를 향해 가는 사람은 두 번째, 지난 날을 집착하지 않고 눈앞의 목표를 바라보고 인내해야 합니다. ประการที่สองเราต้องไม่ยึดติดกับที่สิ่งที่ผ่านมาแล้ว แต่ให้มองไปยังเป้าหมายที่อยู่ตรงหน้าและอดทนก้าวเดินต่อไป 사도 바울은 빌립보서 3장 13절에서 14절에서 자신의 삶의 원칙을 더욱 분명히 합니다. ค่ะอัครทูตเปาโลได้อธิบายเรื่องนี้ไว้ว่าอย่างชัดเจนในปฐมฟิลิปปีในบทที่3ข้อที่13ถึง14ท่านได้กล่าวถึงหลักการดำเนินชีวิตของตนเองดังนี้ครับ
형제들아 내가 아직 잡은 줄로 여기지 아니하고 오직 한 일 즉 뒤에 있는 것을 잊어버리고 앞에 있는 것을 잡으려고 표대를 향하여 그리스도 예수 안에서 하나님이 위에서 부르신 부르심의 상을 위하여 쫓아가노라. พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้ายังไม่ถือว่าตนเองได้ความแล้วแต่มีสิ่งที่เดียวคือลืมสิ่งที่อยู่ข้างหลังและมุ่งไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้ามุ่งตรงไปสู่เป้าหมายเพื่อรับรางวัลแห่งการทรงเรียกจากเบื้องบนของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ 이 말씀은 과거에 대한 태도와 미래를 향한 집중을 동시에 보여줍니다. พระคำตนนี้บอกให้เรามุ่งไปยังอนาคตอย่างแน่วแน่ครับ 이는 마치 달리기 선수가 경승선에 향해 오직 앞만 보고 달려가는 것과 같습니다. เปรียบเทียบเหมือนนักวิ่งที่ตรงมองไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียว เพื่อไปหาถึงเส้นชัย 바울은 뒤에 있는 것은 잊어버리라고 말씀하십니다. เปาโลก็กล่าวว่าอย่างชัดเจนว่าลืมสิ่งที่อยู่ข้างหลัง 뒤에 있는 것은 크게 두 가지로 의미합니다. สิ่งที่อยู่ข้างหลังในที่มีความหมายสองประการครับ 첫째, 과거에 자랑하는 것들입니다. ประการแรกคือสิ่งที่เคยเป็นความภาคภูมิใจในอดีต 빌립보서 3장 5절에서 6절에 사도 바울은 유대인 중에 유대인이며 베냐민 지파에 속했으며 율법으로는 바리새인이었습니다. ในฟิลิปปีบทที่3ข้อที่5ถึง6อาคารเปาโลกล่าวว่าท่านเป็นยิวโดยกำหนดสืบเชื้อสายเผ่าเป็นอย่างมินและตามมัธยบันเป็นฟาริสี 그러나 사도 바울은 그리스도를 만난 후 이 모든 것을 배설물 즉 아무 쓸데없는 쓰레기같이 여겼습니다. ในเวลานั้นผู้มีลังเช่นนี้ถือเป็นเกียรติและสิ่งที่พิเศษอย่างยิ่งแต่เมื่ออัครทูตเปาโลได้พบพระเยซูคริสต์ท่านกลับถูกว่าสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดเป็นสิ่งค่าอนิจจังคือสิ่งที่ไร้ค่าโดยสิ้นเชิงครับ 과거의 성공에 집착하거나 과거의 영광에 안주한다면 새로운 변화의 도전을 받아들일 수 없습니다. หากเรายึดติดกับความสำเร็จในอดีตหรือความพึงพอใจในสิ่งที่ผ่านมาเราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือเราได้รับการท้าทายใหม่ได้เลยครับ 늘 내가 한 것이 아니오 아버지 은혜입니다. 아버지 하나님 도와주세요 해야 합니다. เราต้องสารภาพว่าไม่ใช่เพราะข้าพเจ้าเองแต่เป็นเพราะพระคุณของพระเจ้าพระบิดาของพระองค์ทรงช่วยด้วยครับ 내가 이만큼 이룬 것 같고 변화되었다고 생각하는 순간 그 교만으로 어려움을 겪는 경우를 많이 볼 수 있습니다. บางครั้งเราคิดว่าตนเองได้เปลี่ยนแปลงเยอะแล้วแต่มักเผชิญกับความยากลำบากนั้นเพราะความยิ่งพยองของเราครับ 둘째, 과거의 실수와 죄악들입니다. ประการที่สองคือความผิดพลาดและความบาปในอดีตครับ 바울은 그리스도인을 핍박하고 스테반 집사의 순교 현장에 있었던 자입니다. เปาโลเคยเป็นผู้เข้มแข็งคริสเตียนและเคยอยู่ในเหตุการณ์และมัตกุมมาขณะที่10ครับ 그의 과거는 죄 없는 그리스도인들을 죄로 피로 얼룩해 했습니다. อดีตของท่านเปลี่ยนไปด้วยโลหิตของคุณคริสเตียนเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ไร้ความผิดครับ 그러나 그는 주님의 용서와 은혜로 그 모든 죄책감과 과거의 짐에서 벗어났습니다. แต่ท่านได้รับการยกโทษจากพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยความเมตตาและพระคุณของพระองค์พระเป็นเจ้าครับ 이사야서 43장 18절에는 너희는 이전 일을 기억하지 말며 옛적 일을 생각하지 말라고 말씀하십니다. อิสยาห์บทที่43ข้อที่18กล่าวว่าอย่าจดจำสิ่งล่วงแล้วนั้นอย่าผิดกล่าวสิ่งเก่าก่อน 하나님께서 우리를 용서해 주시고 새로운 길을 열어주셨으면 우리는 과거의 죄책감을 벗어나 새로운 마음을 가져야 하는 것입니다. เมื่อพระเจ้าทรงอภัยให้แล้วและเปิดเส้นทางใหม่ให้เราแนวนั้นเราก็ควรหลุดพ้นจากความรู้สึกผิดในอดีตและก้าวเดินไปด้วยความจิตใจเปลี่ยนแปลงครับ 바울은 뒤의 것을 잊어버리고 바로
앞에 있는 것을 잡으려고 표대를 향하여 달려간다고 말합니다. อัครทูตเปาโลกล่าวว่าเมื่อท่านลืมสิ่งที่อยู่ข้างหลังแล้ว ท่านก็มุ่งวิ่งตรงไปยังเป้าหมายที่อยู่ข้างหน้าในทันที 여기서 앞에 있는 것은 내가 그리스도께 잡힌 바 된 그 목적, 예수 그리스도를 아는 지식과 그분을 향한 경험, 그리고 그것을 통해서 주님의 사역을 온전히 이루는 것을 의미합니다. สิ่งที่อยู่ข้างหน้าหมายถึงท่านถูกพระคริสต์ทรงจับไว้นั่นคือการรู้จักพระคริสต์ลึกซึ้งยิ่งขึ้นการประสบการณ์กับพระองค์มากขึ้นและการทำหน้าที่พระองค์มอบให้กับสำเร็จด้วยทวนครับ 저는 여러분들이 지나간 아픔, 슬픔, 상처를 잊어버렸으면 좋겠습니다. ข้าพเจ้านะอยากให้พี่น้องสมาชิกลืมความบาดเจ็บในอดีตครับ 여러분은 무슨 생각을 제일 많이 พี่น้อง 하십니까? สมาชิกใช้ชีวิตแล้วก็คิดอะไรมากที่สุดครับ 슬픔이요? ความบาดเจ็บหรือเปล่า อา โศ ภูมิ ก เหรอ เศร้าหรือเปล่า 사랑하는 목자님과 헤어졌어요 라는 마음이요? เราตัวนี้ผู้เลี้ยงไม่อยู่กับเราโศกเศร้ามากมีความคิดแบบนี้ไหมครับ 저는 목자님 딸입니다. ข้าพเจ้านั้นเป็นลูกสาวของผู้เลี้ยงครับ 이 세상에서 아빠를 제일 좋아했어요. ข้าพเจ้านั้นรักคุณพ่อมากที่สุดในโลกนี้ครับ 그럼 저는 울고 살아야겠네. 울고 살아야겠어 จ 저는. ริงๆถ้ามันพ่อไปที่สวรรค์นั้นข้าพเจ้านั้นทุกวันต้องลงให้นะครับ 사랑하는 목자님이 하늘에 계세요. โศกเศร้ากันไปคุณพ่ออยู่ที่กับ 볼수도 อยู่กับ 없어요. พระเจ้าไม่ได้สามารถเห็นได้ ไม่สามารถกินข้าวได้ 울고 살아야겠네요. ถ้าใช้ชีวิตเหนือหนังนั้นข้าพเจ้าจะมีจิตใจแบบนี้ 제가 울고 사나요? ข้าพเจ้าโศกเศร้าหรือเปล่าครับเห็นเหมือน 제가 슬퍼 보이나요? ดูมันโศกเศร้าหรือเปล่าครับ 아니요. ไม่ใช่ครับ 하나님이 우리 보고 계시는데 เพราะพระเจ้าทรงดูเราอยู่ 목자님이 하늘에서 우리 응원하고 ก็ 계시는데요. ผู้เลี้ยงก็อยู่ในสวรรค์และให้กำลังใจให้กับเราอยู่ด้วย 저에게는 표대가 더 분명해졌습니다. ก็เลยข้าพเจ้านั้นเป้าหมายของชีวิตของข้าพเจ้านั้นอย่างชัดเจนมากครับ 저에게는 상처, 아픔, 슬픔 중요하지 จ 않습니다. ริงๆความบาดเจ็บหรือความโศกเศร้าไม่เกี่ยวชีวิตของข้าพเจ้าครับตัวนี้ 더 죄를 버리고 성결돼야지. ข้าพเจ้าอยากจะทำอะไรบริสุทธิ์ละทิ้งความบาปความชั่วทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะ 더 사명 감당하고 충성해야지. แล้วก็ข้าพเจ้าอยากจะทำบทบาทหน้าที่อย่างเต็มที่ 그 마음이 제게 가득합니다. จิตใจของข้าพเจ้ามีแบบนี้เท่านั้น 우리 이미경 목사님 지금 필리핀 출장 가셨죠? อาจารย์นิมิเกียงลูกสาวที่สองไปตัวนี้ฟิลิปปินส์อยู่ครับ 이미경 목사님은 조금 상처가 있었어요. อาจารย์นิมิเกียงนั้นจริงๆโศกเศร้านิดหนึ่งครับเศร้านิดหนึ่ง 내가 좀 부족해서 죄송하다는 상처가 있었습니다. รู้สึกมีจิตใจที่ขอโทษกับคุณพ่ออย่างมากมาย 근데 목자님이 안 계시니 이 상처가 더 커져야겠죠? นั่นผู้เลี้ยงไม่อยู่นั้นจริงๆความโศกเศร้าหรือความบาดเจ็บที่อยู่กับลูกสาวที่สองนั้นจะมากขึ้นหรือเปล่าครับ 이미경 목사님 보면 상처가 가득한가요? อาจารย์อิมิยงนั้นรู้สึกเหมือนเศร้าหรือเปล่าครับ ไม่ครับ 아니요. 왜요? ทำไมครับ 표대가 확실하니까. เพราะว่ามีเป้าหมายชัดเจน 아버지 하나님이 나를 보고 계시고 พระเจ้าพระบิดาทรงดูเราอยู่ 목자님은 나를 위해 기도해 และผู้เลี้ยง 주시니 อธิษฐานเพื่อเราอยู่ 나는 꼭 세상에 가는 사람이 되어야 เราสามารถ 되겠다. ไปนครเยรูซาเล็มใหม่ได้และเราต้องไปนครเยรูซาเล็มใหม่ 제가 한국에서 여러분을 기도했습니다. เมื่อข้าพเจ้าอยู่ที่เกาหลีนั้นข้าพเจ้าอธิษฐานเพื่อพี่น้องสมาชิกเชียงรายมามิน 아버지 하나님은요 여러분을 너무 사랑하십니다. และข้าพเจ้าสามารถสัมผัสถึงได้ว่าพระเจ้าพระบิดานั้นรักพี่น้องสมาชิกเชียงรายมากมายครับ 성전에 모여 기도하기 힘쓴 여러분을 왜 안 사랑하시겠습니까? พี่น้องสมาชิกอธิษฐานอย่างร้อนรนทุกๆวันพระเจ้าพระบิดาไม่รักได้อย่างไรครับ 우리 목사님이 우리 선교사님 마음에 주님으로 가득하고 성도들로 가득한데 왜 안 และ 사랑하시겠습니까? อาจารย์นั้นมีจิตใจที่เต็มไปด้วยความรักพระเป็นเจ้าก็เลยสอนความรักพระเป็นเจ้าและผู้เลี้ยงให้กับพี่น้องสมาชิกก็เลยพระเจ้าพระบิดาไม่รักเราได้อย่างไรครับ 아버지 하나님은 여러분을 사랑하는데 พระเจ้าพระบิดาทรงรักพี่น้องสมาชิกอย่างมากมาย 여러분의 기도가 바뀌어야 합니다. ก็เลยการอธิษฐานของพี่น้องสมาชิกต้องเปลี่ยนแปลง 아버지 죄송해요.
아버지 죄송해요. พระบิดาขอโทษ 바뀌어야 합니다. คือเราต้องเปลี่ยนคำอธิษฐานแบบนี้ 아버지 제 마음이 슬펐어요. ข้าพเจ้าจิตใจของข้าพเจ้าอย่างเศร้ามาก 제가 아팠어요. ข้าพเจ้ารู้สึกผิดหวังด้ว 이 ย 마음이 바뀌어야 합니다. จิตใจแบบนี้ต้องละทิ้งครับต้องเปลี่ยนแปลง 지나간 시간의 상처도 슬픔도 내려놓아야 합니다. ความบาดเจ็บเมื่อก่อนความโศกเศร้าเมื่อก่อนเราต้องละทิ้งทั้งหมดตนนี้ครับ 상처라면 어쩌면 이수진 당회자님께 너무나 많은 공격이 있었습니다. จริงๆความบาดเจ็บหมายความว่าอาจารย์สุจินีเสียพิพันธ์อาวุโสนั้นก็ได้รับความบาดเจ็บเยอะมากครับ 만민중앙교회를 어렵게 하기 위해서 이수진 당회자님을 공격했습니다. แล้วก็มีหลายๆคนใส่คุกกี้โคแมงให้เกิดอาจารย์สุจินีด้วย แล้วก็ให้ความยากลำบากให้กับคริสตจักรมันมีเยอะๆด้วยครับ 권능의 종이여 하나님을 사랑하는 종이기에 더 핍박했습니다. พระชัยที่มีฤทธานุภาพและก็เลยไฟงานสมบูรณ์ก็เลยพี่มาสันตันก็คุกกี้โคแมงอาจารย์สุจินีด้วย 그러니까 당회자님의 얼굴에 슬픔이 가득하신가요? นั่นเสียพิพันธ์อาวุโสอาจารย์สุจินีนั้นเศร้าหรือเปล่าครับ 여러분이 본 당회자님의 걱정이 가득하신가요? อาจารย์ดูเหมือนอาจารย์สุจินีมีความกันห่วงอยากมากมายหรือเปล่าครับ 당회장님의 마음은 목자님처럼 세계 선교와 우리 성도님을 새 예루살렘에 데려가야지라는 마음만 가득하십니다. จิตใจคงเสียพิบาลอาวุโสนั้นอยากจะนำพี่น้องสมาชิกไปนครเยรูซาเล็มใหม่เหมือนผู้เลี้ยงครับ 여러분 어떻게 하실래요? พี่น้องตนนี้เป็นอย่างไรบ้าง 여러분의 그 슬픔을 계속 가지고 있으실래요? ความบาดเจ็บตัวนี้ยังอยู่ในจิตใจของพี่น้องหรือเปล่า 나 목사님 보고 싶은데 못 봐서 슬퍼요. 이거 가지고 계실래요? ผู้เลี้ยงคิดถึงผู้เลี้ยงก็เลยไม่เห็นผู้เลี้ยงก็เลยรู้สึกเศร้ามากมีความคิดแบบนี้ยังอยู่หรือเปล่า 나 누가 믿고 힘들어서 슬퍼요. 이 마음 가지고 계실래요? เพราะครอบครัวแตกแยกกันแล้วก็มีความบาดเจ็บเยอะในชีวิตก็เลยข้าพเจ้านั้นอธิษฐานอย่างร้อนๆไม่ได้ มีจิตใจแบบนี้หรือเปล่า 아니, 사도 바울이 주님을 만나고 과거를 다 잊어버렸습니다. อัครทูตเปาโลนั้นได้เจบพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วก็ลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่ในอดีตครับ 오직 주님의 사랑으로 가득했습니다. แล้วก็เต็มไปด้วยความรักของพระเป็นเจ้าเท่านั้น 여러분 어제 일꾼 만남 때 뜨거우셨죠? ครับพี่น้องก็เช่นกันเมื่อวันที่เรามีประชุมผู้นำผู้ช่วยผู้นำนั้นยังเต็มล้นด้วยการดลใจของพระยมบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ 오늘 준비 찬양할 때 너무 행복하셨죠? และวันนี้เมื่อเราร้องเพลงนั้นเรามีความสุขอย่างมากมายใช่ไหมครับ 네. เราถอยเกิดแต่พระเจ้าพระบิดาครับ 여러분의 찬양이 고백이 오직 아버지 하나님의 기쁨이 되시기 바랍니다. ขอให้เพียงกันพี่น้องขอให้ถวายของพระพี่น้องสมาชิกถวายเกิดแต่พระเจ้าพระบิดาเท่านั้นครับ 저는 열심히 세르살렘 향해 달려갈 것입니다. และขอให้มีคำสารภาพว่าเราอยากจะใช้ดำเนินชีวิตคริสเตียนเพื่อที่จะไปนครเยรูซาเล็มใหม่เราต้องไปนครเยรูซาเล็มใหม่ 그리고 세르살렘에 가서 목자님께 잘 가르쳐 주셔서 감사합니다. 인사는 여러분 되시기 바랍니다. เลยเมื่อพี่น้องสมาชิกถึงนครเยรูซาเล็มใหม่เมื่อจบผู้เลี้ยงนั้นขอให้สารภาพกับผู้เลี้ยงว่าขอบคุณผู้เลี้ยงที่สอนเราอย่างดีถึงทำให้เราสามารถถึงนครเยรูซาเล็มใหม่ได้ 아멘 감사합니다. 셋째, 하나님께서 위에서 부르신 부름의 상을 얻기 위해 쫓아가야 합니다. ประการที่สามเราต้องมุ่งเก่าไปเพื่อให้ได้รางวัลตามการทรงเรียกของพระเจ้าครับ 사도 바울은 이 상은 이 땅의 것이 아니라 하나님께서 하늘에서 주실 영원한 상급임을 의미합니다. อัครทูตเปาโลได้เปิดเผยเปิดเหตุผลสูงสุดของการวิ่งมุ่งสู่เป้าหมายว่า 우리가 그리스도인으로서 표대를 향해 달려가는 가장 강력한 동기 중 하나는 바로 영원한 천국에 대한 소망입니다. แรงจูงใจที่สุดประการหนึ่งที่ทำให้เราวิ่งไปสู่เป้าหมายในฐานะคริสเตียนนั้นก็คือความหวังในแผ่นดินสวรรค์ 요한계시록 21장 4절에 천국을 이렇게 묘사합니다. วิวรณ์บทที่21 4ได้กล่าวว่าถึงสวรรค์ได้ว่า
모든 눈물을 그 눈에서 씻기시며 다시 사망이 없고 애통하는 것이나 곡하는 것이나 슬픈 것이 다시 있지 아니하리니 พระเจ้าทรงเช็ดน้ำตาทุกหยดจากตาของเขาความไตจะไม่อีกต่อไปความคำขวัญการร้องไห้การเจ็บปวดจะไม่อีกต่อไป 천국은 더 이상 고통도 슬픔도 질병도 사망도 없는 곳입니다. สวรรค์คือสถานที่ไม่มีความทุกข์ความโศกเศร้าความเจ็บป่วยและความตายอีกต่อไปครับ 천국에서의 고난과 시련은 잠깐이지만 천국에서의 안식과 기쁨은 영원합니다. ความยากลำบากบนโลกนี้นั้นเป็นเพียงชั่วคราวครับแต่คันพักพลและความอินดีในสวรรค์นั้นเป็นสิ่งชั่วนิรันดร์ครับ 하나님께서 우리가 단순히 천국에 들어가는 것으로만 만족하지 않으십니다. พระเจ้าไม่ได้เพียงต้องการให้เราเข้าไปสวรรค์เท่านั้นครับ 그분은 우리가 그곳에서 누릴 상급과 거할 처소를 예비하고 계십니다. พระองค์ทรงเตรียมรางวัลและที่อาศัยเพื่อให้เราดำรงอยู่ในสวรรค์อย่างสมบูรณ์ครับ 히브리서 11장 6절은 하나님께 나아가는 자는 반드시 그가 계신 것과 또한 그가 자기를 찾는 자들에게 상 주시는 이심을 믿어야 할지니라 말씀하십니다. ฮีบรูบทที่11ข้อที่6กล่าวว่าผู้ที่เข้ามาหาพระเจ้าต้องเชื่อพระว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่และทรงเป็นผู้ประทานรางวัลแก่ผู้ที่แสวงหาพระองค์ 저는 환상을 보여주셨습니다. ข้าพเจ้าประสายตาไฟญาณแล้วครับ 천국에서 아버지 하나님께서 첫 연회를 할 때였습니다. แล้วก็เห็นพระเจ้าพระบิดาเปิดพิธีฉลองให้กับคนในสวรรค์ 주님을 소개하시고 성령님을 소개하시고 선지자들을 소개하십니다. และพระเจ้าพระบิดาก็แนะนำพระเป็นเจ้าด้วยและพระญาณบริสุทธิ์และสาวกหลายๆท่านอยู่ครับ 마지막 때에 사역하셨던 분들을 소개하십니다. และพระเจ้าพระบิดาอธิบายแนะนำพี่น้องและก็คนที่อยู่ในยุคสุดท้ายนี้ 당회자님을 소개하시고 당회자님이 앞으로 나오셨습니다. แล้วอธิบายอาจารย์สุจินีด้วยแล้วเสียพี่บันอาวุโสให้มาที่ข้างหน้า 면류관을 씌워주시고 그리고 옆에 쓰셨습니다. และให้มงกุฎให้กับเสียพี่บันอาวุโสแล้วก็เสียพี่บันอาวุโสก็อยู่กับพระเจ้าพระบิดาอย่างนี้ 그리고 임하경 목사님을 소개하셨습니다. แล้วก็อธิบายแนะนำอาจารย์หลายๆท่านด้วยกี่ท่านด้วยครับ 마지막 때 당회자님을 도와 힘이 되고 마음을 함께했던 임하경 목사님을 소개할 때 전체가 박수를 쳤습니다. แล้วก็มีคนที่สัตย์ซื่อในโลกนี้อย่างเต็มที่และในยุคสุดท้ายช่วยสิทธิพิบาลอาวุโสแล้วก็ผู้เลี้ยงพันธกิจของผู้เลี้ยงนั้นอย่างนี้นั้นพระเจ้าพระบิดาให้รางวัลใหญ่ในวันสุดท้าย 저는요 สำหรับข้าพเจ้านั้น 우리 이재원 목사님을 소개하실 수 있는 그리고 이재원 목사님이 앞으로 탁 나오시는 시간이 있기를 소원합니다. ข้าพเจ้าก็คาดหวังว่าก็ข้าพเจ้าก็อยากให้อาจารย์วันก็มาที่ข้างหน้าร่วมกับอาเซียพิบันอาวุโสช่วงที่วันพิธีฉลองในสวรรค์ครับ 치앙라이 만민교회 일꾼들을 이름별로 소개하시기를 และ 소망합니다. อยากให้พระเจ้าพระบิดาเรียกชื่อของพี่น้องสมาชิกที่ช่วยในยุคสุดท้ายนี้ 여러분 천국에서요 พี่น้องครับ 연회 때 첫 연회 때 아버지와 눈이 마주치고 내가 너 알아 이렇게 바라봐 주실 때요 이 땅에 어떤 것도 비교가 안 됩니다. เมื่อเราได้เจอพระเจ้าพระบิดาอย่างหนึ่งตัวหนึ่งอย่างแบบนี้นั้นพวกเราสามารถลืมความบาดเจ็บความโศกเศร้าความยากลำบากที่พวกเราได้รับในโลกนี้สามารถลืมได้ทั้งหมดได้ทันทีครับ 가슴이 두근거리고 เมื่อเราเห็นพระเจ้าพระบิดานั้นเราตื่นเต้นและมีความสุขอย่างมากมาย 이 땅의 모든 수고가 다 녹아질 것입니다. แล้วก็แม้ว่าเราพยายามแล้วก็ได้เจอความยากลำบากในโลกนี้ยกแค่ไหนก็ตามเมื่อเห็นตาของพระเจ้าพระบิดานั้นสามารถลืมได้ทั้งหมดครับ 이수진 당회자님과 임학영 목사님을 소개하듯이
เหมือนพระเจ้าพระบิดาแนะนำและให้รางวัลให้ศิษย์พิบันอาวุโส 이재원 목사님과 이순호 선교사님과 이성결 형제님을 소개하는 시간이 있을 줄 믿습니다. แล้วก็อยากให้มีเวลาที่พระเจ้าพระบิดารางวัลให้อาจารย์ซุนและผู้หลีด้วยครับ 여러분 일꾼들 한 명 한 명을 소개하실 줄 และ 믿습니다. อยากให้พระเจ้าพระบิดาเรียกและให้รางวัลให้กับผู้นำผู้ช่วยผู้นำและคนที่ช่วยคริสตจักรครับ 이런 소망이 있는 사람은 이 땅의 일로 힘들지 않아요. มีความหวังแบบนี้นั้นมีความหวังแผ่นดินสวรรค์มีความหวังที่จะเจอพระเจ้าพระบิดานั้นพวกเราไม่ควรจะเหนื่อยในโลกนี้ครับ 세상께 들어오지 않습니다. ไม่มีสิ่งของโลกนี้ในจิตใจ 물질의 명예 권세가 나를 유혹할 수가 없습니다. แล้วก็แม้แต่เงินก็ตามรถหรือบ้านใหญ่ก็ไม่สามารถให้ลืมความหวังแผ่นดินสวรรค์ของเราได้ 지금까지 잘 오셨지만 พี่น้อง 이번 창립을 통해서 온전히 이루는 여러분 되시기 바랍니다. ขอให้พี่น้องสมาชิกเมื่อโดยพันทางครบรอบ15 ปีขอให้พี่น้องสมาชิกดำเนินชีวิตคริสเตียนอย่างหลนหลนและสู่ไปนครเยรูซาเล็มไหมครับ 내가 최고를 붙잡았는데 พวกเรารู้จักสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว 세리살렘을 붙잡았는데 변함없이 가리라 고백하는 여러분 되시기 바랍니다. พวกเรารู้จักสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็เลยพวกเรามีเป้าหมายที่ดีที่สุดแล้วนั่นพวกเราเดินเส้นทางนี้ตลอดไปนะพวกเราสามารถถึงได้ 제가 작년 11월에 콩고 케냐 선교를 갔습니다. ปีที่แล้วเดือนที่11ข้าพเจ้าได้ไปคองโกเคนยาที่แอฟริกาครับ 목회자 세미나를 했습니다. และได้เจอพระชัยที่แอฟริกาด้วย 300명의 목회자님들이 모였습니다. และมีพระชัย300ท่านมาร่วมและมีเซมินาร์ครับ 근데 말씀을 4시간을 증거한다고 하니까 아프리카는 안 돼요 하시는 거예요. ช่วงนั้นข้าพเจ้าบอกว่าข้าพเจ้าจะเทศนา4 ชั่วโมงอย่างนี้ก็เลยช่วงนั้นพระชัยแอฟริกาบอกว่าคนแอฟริกานั้นนั่ง4 ชั่วโมงไม่ได้ 15분 20분까지 설교 안 하는데 4시간은 너무 길어요 하십니다. ปกติที่แอฟริกานั้นเทศนาแค่10 นาทีถึง15 นาทีเท่านั้นถ้า15 นาทีเกินไปนั้นเพื่อพี่น้องสามารถคือพระชัยนั่งไม่ได้อย่างนี้ 저는 목자님이 하시고 당회자님이 하신 대로 4시간 원고 그대로 했습니다. แต่ข้าพเจ้าอ่านสคริปต์4 ชั่วโมงแล้วก็เทศนา4 ชั่วโมงให้กับพระชัยแอฟริกาเหมือนผู้เลี้ยงที่ทำไว้ 네, 주종들이 너무 행복해 하셨고요. แล้วก็พระชัยแอฟริกาก็ยังมีความสุขมาก 일꾼들이 너무 행복했고요. แล้วก็พี่น้องที่ร่วมกันก็ยังมีความสุขมาก 이런 말씀을 들을 수 있어 너무 감동이라고 และ 고백하셨습니다. เขาถวายขอบคุณพระเจ้าพระบิดาช่วงนั้น 오늘 대예배 드린 분들 들으셨을 것입니다. ก็พี่น้องสมาชิกวันนี้ก็ได้ชัดเจนว่า 케냐 만미교회 많은 지교회들이 가입을 했고요. ก็ในสัปดาห์ที่แล้วนั้นก็มีคริสตจักรที่แอฟริกาคริสตจักรสาขาร่วมมือได้คริสตจักรหลายๆที่ได้ร่วมเป็นคริสตจักรมาบินครับ 많은 목회자들이 가입했습니다. มากกว่า30ที่แล้วก็พระชัยหลายๆคนได้เป็นพระชัยมาบินด้วยครับ 다음은 태국 차례입니다. นั้นก็ขั้นตอนที่2ก็ประเทศไทยก็ทำแบบนี้ได้อยู่ครับ 목사님이 7년 동안 아버지께 기도해서 풀어받은 말씀입니다. ผู้เลี้ยงอธิษฐานแล้วก็สะสมความยุติธรรม7 ปีและได้รับพระคำของพระเจ้าแบบนี้ก็เลยพวกเราสามารถถามได้ 50년을 기도로 말씀을 푸셨습니다. ผู้เลี้ยงได้ใช้ชีวิตด้วยพระคำของพระเจ้าประมาณ50 ปี 우리 당회장님은요. อาเซียนพิบัติอาวุโสก็เช่นกัน 우리 이수진 당회장님 진행을 다해 말씀을 정리하시고 무장하시고 늘 말씀 속에 사십니다. ก็อาเซียนพิบัติอาวุโสก็คนที่จะขึ้นเวทีเทศนาก็อธิษฐานแล้วก็เตรียมคำสอนทุกวันและด้วยการอธิษฐานครับ 말씀을 증거하실 때요. 그 말씀이 불이 돼서 성도님들에게 갑니다. เมื่อเทศนานั้นก็พระคำของพระเจ้าเปลี่ยนเป็นไฟแห่งพระญาณบริสุทธิ์และเข้ามาในจิตใจของพี่น้องสมาชิกครับ 하나님의 말씀이 빛이 돼서 갑니다.
และพระคำของพระเจ้านำเปลี่ยนเป็นความสว่างดังเดิมแล้วก็เข้าไปในจิตใจของพี่น้องสมาชิกช่วงที่เทศนา 오늘 저는 네, 카프죠. 태국에서 예배를 드렸습니다. และข้าพเจ้าในวันนี้นั้นก็ได้ร่วมนมัสการที่โรงแรมด้วยเอ่อ 서울이 아니고 태국에서 예배를 드렸어요. ข้าพเจ้าได้ร่วมนมัสการ GCN ที่ประเทศไทย 그 말씀에 불과 빛을 보았을까요? 못 보았을까요? เลยแม้แต่ข้าพเจ้าอยู่ประเทศไทยก็ตามข้าพเจ้าเห็นไฟของพระยามบริสุทธิ์หรือเปล่าครับหรือไม่ครับ 네. 제가 옆에 분들 저 불을 저 빛이 보이냐고 성령이 놀랍게 역사하신다고 이야기했습니다. ช่วงที่อยู่โรงแรมอยู่กับฮุลีและพี่น้องเกาหลีใช่ไหมครับอาจารย์ยิมยองบอกว่าเห็นไฟพระยามบริสุทธิ์ไหมเห็นความสว่างดำดวงเข้ามาในจิตใจของทุกๆคนอยู่นะอย่างนี้มันอธิบายถึงที่ประสัยตาไฟหยานครับ 당회자님의 마음에는 우리 성도님들 세르살렘에 꼭 데려가야지 이 마음이 너무 절절하십니다. และจิตใจผู้เลี้ยงและเสียพี่บ้านอาวุโสนะอยากให้พี่น้องสมาชิกไปนครเยรูซาเล็มไหมมีจิตใจหล่นๆแบบนี้มีความร้อนๆแบบนี้ 아버지 하나님의 마음, 아버지 하나님의 사랑을 성도님들에게 전달하기 위해서 간절하십니다. แล้วก็อยากจะให้พี่น้องสมาชิกรู้จักพระทัยของพระเจ้าพระบิดาและความรักของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่ลึกซึ้ง 제가 치앙라이에 갈 때 당회장께서 말씀하셨습니다. เมื่อข้าพเจ้าไปเชียงคนที่จะไปเชียงรายนั้นเสียพี่บ้านอาวุโสบอกกับข้าพเจ้าว่า 아버지 하나님이 여러분을 너무 사랑한다고 말씀 전해주세요. เสียพี่บ้านอาวุโสบอกขอช่วยบอกกับพี่น้องสมาชิกเชียงรายว่าพระเจ้าพระบิดารักพี่น้องเชียงรายมากมาย 뒤에 것을 바라보지 말고 표대를 향해 가시기 และ 바랍니다. ขอให้ดูเป้าหมายนครเยรูซาเล็มไม่เท่านั้นอย่าดูสิ่งของโลกนี้นะครับ 올로 목사님이 아버지의 마음과 말씀을 풀어가셨던 것처럼 เหมือนก็ผู้เลี้ยงก็อธิษฐานอย่างร้อนรนและได้รับพระคำของพระเจ้า 당회자님께서 진액을 다해 기도하시고 말씀을 풀어가시는 ก็ 것처럼 เสียพี่บ้านอาวุโสก็เช่นกันก็ได้รับคำส่งของผู้เลี้ยงแล้วก็อธิษฐานและอธิบายชัดเจนกับพี่น้องสมาชิกอยู่ 여러분이 예배 중에 기도 중에 그 감동이 임할 거고요. และเมื่อพี่น้องสมาชิกฟังและการอธิษช่วงที่อธิษฐานนั้นสามารถได้รับการโดนใจของพระยามบริสุทธิ์ได้ 이재원 목사님이 이제 성령의 감동으로 풀어가실 것입니다. และอาจารย์ก็สามารถก็ได้รับพระคำของพระเจ้าด้วยการโดนใจของพระยามบริสุทธิ์ได้ครับ 내가 확신과 담대함을 가지고 나아갈 때 성령이 놀랍게 역사하실 것입니다. ก็ตั้งแต่เมื่อเรามีกล้าหาญและมีความกล้าหาญต่อกับพระเจ้าพวกเราสามารถได้รับคำตอบทุกสิ่งทุกอย่างได้ 아버지 하나님의 권능과 พวกเราสามารถได้รับฤทธานุภาพได้ด้วย 성령의 도우심과 และการโดนใจของพระยามบริสุทธิ์ 당회자님의 지원과 และการช่วยเหลือของพระยามบริสุทธิ์ได้ 목사님의 간절함이 빛으로 나갈 것입니다. และการช่วยเหลือคงมาจากเสียพิบาลอาวุโสและอาจารย์วันสามารถช่วยพี่น้องสมาชิกไปนครเยรูซาเล็มได้ครับ 요한일서 3장 3절에 주를 향하여 이 소망을 가진 자마다 그의 깨끗하심과 같이 자기를 깨끗하게 하느니라 말씀하십니다. หนึ่งโยมบทที่3ข้อที่3กล่าวว่าและทุกคนที่มีความหวังเช่นในพระองค์ก็ยอมชำระตนให้บริสุทธิ์เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงบริสุทธิ์ 하늘의 상급을 바라보는 사람은 이 땅을 바라보지 않습니다. ผู้ที่มองไปยังรางวัลสวรรค์นั้นจะสำรวจตนเองเสมอกลับใจใหม่และดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ครับ 온전한 섬김과 양보로 배려와 상대의 입장에서 바라봐주는 마음으로 바뀌게 됩니다. คนนี้คือจิตใจที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปเรารับใช้ด้วยความจริงใจยอมเสียสละไว้เอาใจใส่และมองผู้อื่นจากมุมมองของเขาครับ 흔히 사람은 자신을 보호하고 이해하려고 합니다. โดยธรรมชาติแล้วมนุษย์มันปกป้องตัวเองและพยายามเข้าใจตนเองก่อนครับ 하지만 진리는 상대가 나를 찌르면 솜처럼 따뜻한 마음이 나와야 된다고 말씀하십니다. แต่ความจริงสอนเราว่าเมื่อผู้อื่นทำร้ายเราสิ่งที่ควรแสดงออกมาไม่ใช่ควรแข็งกระด้างแต่คือความอ่อนโยนและความอบอุ่น
미움이라는 감정이 요동할 때 자기를 합리화하는 것이 아니라 불편해지는 마음을 발견하고 선과 사랑으로 채워야 합니다. เมื่อความรู้สึกเกลียดชังเกิดขึ้นเราไม่ควรแก่ตัวหรือเข้าข้างตนเองแต่ควรค้นพบจิตใจที่ชั่วร้ายของตนแล้วอธิษฐานต่อพระเจ้าและแสดงการกระทำออกมาด้วยความดีและความรักที่ดีกว่าครับ 고린도전서 4장 20절에 하나님의 나라는 말에 있지 아니하고 오직 능력에 있느니라 하셨습니다. ดึงโครินธ์บทที่ 4 ข้อที่20กล่าวว่าเพราะอาณาจักรของพระเจ้ามีชัยเรื่องคงคำพูดแต่เป็นเรื่องดีเด็ดครับ 얼만큼 아버지 하나님의 선을 닮았느냐에 따라 이 땅에서도 복을 받고 하늘나라에서도 더 하나님 가까이 갈 수 있습니다. เราจะได้รับพระพรในแผ่นดินโลกนี้มักเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นเหมือนความดีของพระเจ้าพระบิดามักเพียงใดครับ 사랑하는 성도 여러분, 오늘은 사도 바울의 고백을 살펴보았습니다. ครับพี่น้องที่รักครับวันนี้เราได้สำรวจตัวเองพันทางคำสารภาพด้วยความเชื่อของอัครทูตเปาโลครับ 우리는 변함없는 중심으로 표대를 향해 쫓아가야 합니다. ประการแรกเราต้องก้าวติดตามไปสู่เป้าหมายด้วยจิตใจมันคงไม่เปลี่ยนแปลง 우리의 영적 여정은 멈추지 않는 경주이며 그리스도께 붙잡히바 된 그 목적을 향해 끊임없이 달려가는 것입니다. การเดินทางไฟวิญญาณของเราเป็นการแข่งขันที่ไม่หยุดยัง้งและเราต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงไปสู่เป้าหมายที่พระเยซูคริสต์ทรงช่วยเราได้ช่วยเราไว้ 둘째, 우리는 지난 시간을 집착하지 말고 눈앞의 목표를 바라보고 인내해야 합니다. ประการที่สองเราต้องไม่ยึดติดกับสิ่งที่ผ่านไปมาแล้วและให้มองไปยังเป้าหมายที่อยู่ตรงหน้าและอดทนก้าวเดินต่อไปครับ 주님의 십자가의 공로를 힘입어 새로운 마음으로 오직 영원 구원의 표대에 집중해야 합니다. พวกเราต้องจดจ่อด้วยความรักของพระเป็นเจ้าและความขอให้มีจิตใจด้วยพระคุณแห่งไม่กังเขนและช่วยให้ดวงวิญญาณได้รับความรอดครับ 셋째, 우리는 하나님께서 위에서 부르신 부름의 상을 얻기 위해 쫓아가야 합니다. ประการที่สามเราต้องมุ่งก้าวไปเพื่อให้ได้รับบำเหน็จตามการทรงเรียกของพระเจ้าครับ 사랑하는 성도 여러분, 우리의 삶은 어디를 향하고 있습니까? พี่น้องที่รักครับชีวิตของเรากำลังมุ่งหน้าไปทางใดครับ 우리의 표대가 오직 영원하신 하나님과 그분의 나라에 있습니까? เป้าหมายของเราตั้งอยู่ที่พระเจ้าที่แผ่นดินของพระองค์เพียงผู้เดียวหรือไม่ครับ 매 순간 성령의 인도하심을 구하며 불같은 기도하며 아버지 하나님을 닮아가고 있습니까? เราต้องแสวงหาการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์และอธิษฐานอย่างร้อนรนให้เป็นเหมือนพระเจ้าพระบิดามากยิ่งขึ้นครับ 악은 모든 모양이라도 버리고 주님 주신 사명을 잘 감당함으로 하나님의 사랑과 인정을 받으시기 바랍니다. ดังนั้นขอให้พี่น้องละทิ้งความชั่วร้ายทุกรูปแบบและทำหน้าที่ได้รับให้เป็นอย่างดีเพื่อจะได้รับความรักและการยอมรับจากพระเจ้าครับ 그리하여 마지막 날 가장 아름다운 천국 영생 복락을 누리는 복된 성도님들이 되시기를 기원합니다. ดังนั้นในวาระสุดท้ายขอให้พี่น้องได้รับพระพรได้ชื่นชมยินดีในความสุขนิรันดร์สวรรค์อันงดงามข้าพเจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าครับ 네. ฮาเลลูยา ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด โปรดวางพระหัตถ์ของพระองค์ลงมาเหนือพี่น้องชายหญิงทุกคนที่กำลังรับเอาคำอธิษฐานเดี๋ยวนี้ และโปรดวางพระหัตถ์ของพระองค์ลงมาเหนือสมาชิกของคริสตจักรสาขาทั้งในและต่างประเทศที่อยู่เหนือการเวลาและสถานที่ ขอทรงปลูกฝังความเชื่อไว้ในใจของเขา เพื่อเขาจะเชื่อในพระองค์ และขอทรงขับไล่ความคิดในแง่ลบและความสงสัยไปจากเขา ขอให้การทดลองและความยากลำบากจงออกไปจากเขา ขอทรงเผาผลาญความป่วยไข้ของเขาและอวัยวะที่ไม่สบายทุกส่วนตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าซึ่งรวมถึงเซลล์เนื้อเยื่อเส้นประสาทและอวัยวะภายในทั้งหมดของเขาด้วยไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ขอให้ความสว่างแห่งการทรงสร้างจงสาดส่องลงมาเหนือเขาในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าข้าพระองค์ขอสั่งให้ผีมารซาตานโรคภัยไข้เจ็บทุกชนิดเชื้อโรคเชื้อไวรัสจงออกไปจากคนเหล่านี้
ขอทรงเผาผลาญโรคที่ไม่มีทางรักษาและโรคเรื้อรังต่างๆด้วยไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอให้โรคที่เกิดขึ้นมาใหม่และโรคที่ไม่เป็นที่รู้จักทุกชนิดซึ่งรวมถึงโรคหวัดและอาการไข้ต่างๆจงออกไปจากเขาขอทรงป้องกันเขาให้พ้นจากเชื้อโรคเชื้อไวรัสและเชื้อแบคทีเรียทุกชนิดขอทรงรักษาเขาให้หายจากโรคมะเร็งชนิดต่างๆซึ่งรวมถึงมะเร็งกระเพาะอาหารมะเร็งปอดมะเร็งตับมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้และมะเร็งชนิดอื่นๆขอทรงรักษาเขาให้หายจากโรคต่างๆเช่นโรคเอดส์โรคลมชักโรคความดันโลหิตสูงโรคความดันโลหิตต่ำโรคหัวใจโรคปอดโรคเบาหวานโรคของผู้หญิงโรคไทรอยด์และอาการอักเสบต่างๆขอให้อาการปวดทุกชนิดจงออกไปจากคนเหล่านี้ขอปลดปล่อยให้เขาเป็นอิสระจากโรคออทิสติกโรคเครียดโรคประสาทและโรคทางสมองชนิดอื่นๆขอปลดปล่อยเขาให้เป็นอิสระจากอาการอัมพาตทุกชนิดและขอให้เขาสามารถลุกขึ้นยืนเดินและกระโดดขอให้เขามีสายตาดีขึ้นและทำให้เขาได้ยินชัดเจนมากยิ่งขึ้นขอให้คนตาบอดจงมองเห็นคนหูหนวกจงได้ยินขอทรงรักษาเขาให้หายจากผลกระทบทุกชนิดที่เกิดจากอุบัติเหตุขอทรงรักษากระดูกของเขาที่แตกและหักขอทรงรักษาเขาให้หายจากการถูกไฟไหม้และน้ำร้อนลวกและขอให้ความร้อนและความรู้สึกปวดแสบปวดร้อนจงหายไปจากเขาขอทรงทำให้เขาเป็นอิสระจากสารพิษและสารเสพติดทุกชนิดขอทรงรื้อฟื้นเส้นประสาทเนื้อเยื่อและเซลล์ที่ตายไปแล้วขึ้นมาใหม่และทำให้สิ่งเหล่านั้นมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าข้าพระองค์ขอสั่งให้ผีมารซาตานและเหล่าวิญญาณชั่วที่ครอบครองในย่านฟ้าอากาศจงออกไปจากคนเหล่านี้อำนาจของความมืดทุกชนิดจงออกไปขอให้ความสว่างจงสาดส่องลงมาเหนือเขาพระเจ้าพระบิดาขอทรงประทานกำลังให้เขาร้องทูลในการอธิษฐานและเสริมกำลังเขาด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์เพื่อเขาจะกำจัดความบาปทิ้งไปและได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ขอให้เขามีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์เมื่อวิญญาณจิตของเขาจำเริญขึ้นและขอให้ครอบครัวของเขาเปิดรับเอาพระกิตติคุณขอทรงปกป้องเขาให้พ้นจากอุบัติเหตุและภัยพิบัติทุกชนิดและขอทรงอวยพระพรเขาให้มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จและความมั่งคั่งรุ่งเรืองในทุกสิ่งขอทรงปกป้องบุตรของพระองค์ครอบครัวของเขาธุรกิจและที่ทำงานของเขาด้วยกำแพงไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอทรงปกป้องเขาไว้ด้วยเหล่าทูตสวรรค์และด้วยพระเนตรที่ลุกโชนของพระองค์ขอให้ผู้ที่เป็นนักเรียนนักศึกษามีสติปัญญาขอทรงรักษาความคิดและจิตใจของเขาให้พ้นจากสิ่งของในโลกขอทรงอวยพระพรบุตรของพระองค์และขอช่วยให้เขาถวายเกียรติแด่พระองค์ในทุกสิ่งที่เขาทำไม่ว่าในการกินหรือการดื่มหรือในทุกสิ่งที่เขาทำพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงฟังคำอธิษฐานขอให้พระเกียรติทั้งสิ้นจงเป็นของพระองค์แต่ผู้เดียวข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน